สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ Be Inspired ในช่วง Tips and Tricks วันนี้ปีจะมาใช้เทคนิคการมัดปมเอ็นยังไงให้แน่นดึงยังไงก็ไม่ขาด โดยเทคนิคการมัดปมของบีนะคะก็คือ การมัดปมโดยใช้เงื่อนพิรอดค่ะ เพื่อนๆคุ้นกับชื่อนี้บ้างไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเงื่อนพื้นฐานที่เราเคยเรียนตอนเราเป็นลูกเสือและเนตรนารีซึ่งบีขอสาธิตวิธีการมัดด้วยเชือกก่อนนะคะเพื่อให้เห็นชัดและเข้าใจได้ง่ายขึ้น ซึ่งจะเริ่มจากการนำเชือกด้านซ้ายมาทับด้านขวาผลักปลายเชือกเข้าหาตัว และใช้เชือกด้านขวาทับด้านซ้าย และผลักเชือกลอดห่วงเข้าหาตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าเอ็นยืดเนี่ยมันลื่นมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรมัดซ้ำอีกรอบนึงค่ะซึ่งทำการมัดซ้ำอีกฝั่งหนึ่งด้วยการลอดปลายเชือกเข้าหาตัวค่ะ จากนั้นเอาด้านซ้ายทับด้านขวา ด้านขวาทับด้านซ้าย และก็ผูกปมเหมือนเดิมค่ะ แค่นี้ปมยังยืดก็แน่นมากๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำบนเอ็นยืดอีกครั้งนะคะเริ่มจากซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย มัดปมอีกด้านหนึ่งด้วยการผลักเอ็นเข้าหาตัวนำปลายเอ็นด้านซ้ายทับด้านขวา ด้านขวาทับด้านซ้าย และดึงให้แน่นๆเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะเทคนิคการมัดปมเอ็นยังไงให้แน่นในช่วง Tips and Tricks ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตรงนี้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจและติดตามบีในคลิปต่อๆไปอีกค่ะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย